วันนี้มากินไข่บุญตงกีนะ ลงที่สถานีMRT บุญเก่ง อันนี้ออกมาสถานีเดินนะตามทางนะครับ ออกประตู B ครับอยู่ไหนเอ่ยสงสัยยันเลยโอเคตั้งแต่ร้านแรกเลยครับ ที่เราเห็นไก่ ซึ่งยังไม่เปิดที่สถานีเลยไป谢谢你，白饭还是油饭？油饭，谢谢。พร้อมเสิร์ฟ 你好，来的温的。เปิดเป็นเวลานะครับ ช่วงเย็นก็ประมาณ5:15 ถึงประมาณ4 ทุ่ม